ครับทำคลิปส่งนะครับตู้เชื่อมนะครับ2 บอร์ดนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับไฟเขียวขึ้นนะครับไฟแดงหยุดถ้าเกิดว่าไฟแดงติดแสดงว่ามีปัญหานะครับอย่างเช่นมีโหลดมีอะไรนะครับผมปรับกระแสปุ๊บนี่นะครับครับเร่งครับไฟเอาท์พุตออกนะครับปกติครับนี่ครับถ้าเกิดว่าผมช็อตเอาท์พุตไว้นะครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาที่เอาท์พุตหรือว่ามีปัญหาที่อะไรเงี้ยสมมติผมปิดไฟโปรเทคจะโชว์นะครับดับไปแล้วผมเปิดใหม่นะครับมันก็จะโชว์นะครับนี่ครับไม่ออกนะครับกระแสถูกตัดไว้นะครับก็ทำการเคลียร์เอาท์พุตนี่ครับสัญญาณมาแล้วนะครับหายนะครับโอเคต่อ2 บอร์ดก็เหมือนกันนะครับซ่อมเสร็จหมดแล้วนะ